We should think of ourselves, all of us, this world is Smallville, is a small town, and we should feel like neighbors. And if that idea sort of subliminally gets planted in kids throughout the world, then something can grow from that. Your father and I have tried to shelter you as long as possible, but one day we won't be there for you. And you're gonna have to carry the burden of your gifts on your own. Well, Clark, I'm your father. I'm supposed to have all the answers. That kills me that I don't, but you gotta have... All these changes that you're going through, one day you're gonna think of them as a blessing, and when that day comes, you're gonna have to make a choice. The universe is a big place. You don't know who's out there. And even if you are the last, you're not alone. เจมส์การเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนและวิธีการทำหนังรวมถึงบทหรือว่าเนื้อหาก็มีความเป็นตัวเองอย่างสูงโดยวิธีการเขียนบทของแกเนี่ยก็จะเป็นการเขียนที่บางครั้งถ้าเกิดดูครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะวุ่นวายและก็มีความยุ่งเหยิงของตัวเรื่องราวและก็ไอเดียที่หนังพยายามจะส่งต่อให้กับคนดูอย่างพวกเราและเพราะอย่างนั้นบางคนก็อาจจะไม่ชอบกับวิธีการทำหนังของเจมส์กันไปเลยหรือไม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรเยอะแยะและก็วุ่นวายมากเกินไปแต่สำหรับคนที่คลิกกับหนังของเจมส์กันได้แล้วก็คลิกกับวิธีการสร้างเรื่องราวของเขาขึ้นมาวิธีการนำเสนอไอเดียและความคิดของเขาให้กับคนดูอย่างพวกเราได้ตามเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็น Guardian of the Galaxy Peacemaker หรือแม้แต่หนังเรื่องล่าสุดอย่าง Superman ถ้าเราสามารถเข้าใจมันแล้วก็คลิกกับเรื่องราวของเขาได้เราก็จะสามารถเข้าได้ถึงความพิเศษและก็สวยงามของหนังเจมส์กันและมุมมองของความหวังที่ตัวแกนั้นมีต่อโลกใบนี้ผ่านภาพยนตร์อย่าง Superman ด้วยหนังเรื่องนี้ก็เล่าถึงเรื่องราวของซูเปอร์แมนในฐานะคนนอกสิ่งมีชีวิตที่อพยพมาจากดาวอื่นและตัดสินใจมาอยู่บนโลกของเราโดยหนังเรื่องนี้ก็ทำการตั้งคำถามกับเราในฐานะมนุษย์ว่าเราสามารถเชื่อใจซูเปอร์แมนได้มากสักแค่ไหนแล้วยิ่งเมื่อความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเขาที่อาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างพวกเราถูกเปิดเผยออกมาเรายังจะสามารถวางใจให้เขานั้นเดินอยู่ท่ามกลางมนุษย์อย่างพวกเราได้หรือไม่ซึ่งก็แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้พยายามจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของ immigrants ถึงความกลัวถึงความไม่แน่นอนและสายตาที่มองมาถึงคนที่อพยพมาเหล่านี้ซึ่งในปัจจุบันนี้หรือว่าโลกที่เราอยู่กันทุกๆวันนี้ก็มีการสร้างสงครามสู้กันฆ่ากันเพราะว่าความเห็นและความต้องการที่ไม่ตรงกันแล้วมันก็ง่ายกว่าในการที่จะทำเป็นไม่แคร์แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปไม่สนใจว่ามนุษย์อย่างพวกเรานั้นทำร้ายกันเองยังไงบ้างในโลกใบนี้แต่พอเราพยายามจะเข้าใจถึงคนเหล่านี้ถึงเหตุผลถึงเรื่องราวของเขาเข้าใจว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงพยายามจะสู้กันพยายามจะฆ่ากันเพื่อจะแย่งชิงดินแดนซึ่งแน่นอนว่าในชีวิตจริงนั้นการที่คนเหล่านี้มาสู้กันมาฆ่ากันมาสร้างสงครามกันมันซับซ้อนกว่าที่หนังอย่างซูเปอร์แมนอธิบายให้เราฟังซึ่งการเดินทางหลักๆของตัวละครในหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคลาร์กและลูอิสในการพยายามจะเชื่อมความเข้าใจและก็ความเห็นใจให้กันและกันมันเป็นเกี่ยวกับทีม Justice Gang ของ Mr. Terrific Guy Gardner แล้วก็ Hawkgirl ที่ต้องเข้าใจถึงซูเปอร์แมนเข้าใจว่าเขานั้นเป็นคนยังไงและเหตุผลที่เขาพยายามจะปกป้องสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้นั้นมันเป็นเพราะว่าอะไรและเขายืนและทำสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นเพื่อใครซึ่งสำหรับหนังที่เกี่ยวกับ Immigrants หรือว่าการค้นหาตัวตนของตัวเองและความสำคัญในการเข้าใจถึงตัวตนของอีกคนหนึ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวเรามันสำคัญที่เราเจอกับตัวละครเหล่านี้ในปัจจุบันและไม่ใช่ในอดีตหรือว่าเห็นถึงการเติบโตของตัวละครเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งเรื่องราวนี้อย่างที่เจมส์กันพูดมาหลายครั้งแล้วใจกลางหลักสุดๆของหนังเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับการเห็นใจมนุษย์อีกคนหนึ่งเกี่ยวกับการที่เราจะสามารถเชื่อใจและก็ไว้ใจมนุษย์อีกคนหนึ่งได้ซึ่งในชีวิตจริงก็แน่นอนว่าเราไม่สามารถไปเห็นถึงอดีตของทุกคนได้รู้ว่าคนแปลกหน้ารอบๆตัวเรานั้นเติบโตขึ้นมายังไงแล้วทำไมตัวละครเหล่านี้ถึงมีความเชื่อและก็ความคิดในแบบที่เราเข้าใจเป็นอยู่ในตอนนี้ซึ่งพอเราได้เห็นถึงพ่อแม่ของคลาร์กได้เห็นถึงความรักถึงความห่วงใยที่เขานั้นมีต่อลูกคนนี้ซึ่งไม่ใช่ลูกแท้ๆซะด้วยซ้ำมันก็ทำให้เราเข้าใจทันทีว่าทำไมคลาร์กถึงเติบโตมากลายเป็นคนอย่างนั้นและนี่ก็คงจะเป็นฉากที่ลูอิสเข้าใจเช่นเดียวกันว่าทำไมคลาร์กถึงทำสิ่งที่เขาทำไปและทำไมเขาถึงมีความเชื่ออย่างที่เขาเป็นอยู่
แต่ถึงแม้ว่าจะพูดอย่างนั้นไปเนี่ยการที่ขาดแบ็กสตอรี่หรือว่าเรื่องราวของคลาร์กในปีก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นซูเปอร์แมนถึงการต่อสู้และการหาตัวตนของตัวเขาในตอนที่ยังไม่เข้าใจว่าตัวเขานั้นคือใครและเป็นตัวอะไรมันก็อาจจะทำให้คนบางคนมีความรู้สึกว่าซูเปอร์แมนนั้นออกไปทำดีออกไปช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นเพราะว่าเขานั้นคือฮีโร่เขานั้นคือซูเปอร์แมนไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นมนุษย์ที่เราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเห็นถึงความสวยงามของโลกของมนุษย์แต่ไม่แน่นั่นก็อาจจะเป็นประเด็นของหนังเรื่องนี้ไม่แน่ภาพยนตร์เรื่องนี้พยายามจะบอกเราว่าเราไม่จำเป็นต้องไปรู้ถึงอดีตของทุกๆคนรู้ว่าอะไรทำให้คนบางคนนั้นถึงกลายเป็นคนอย่างนี้หรือว่าทำให้พวกเขานั้นเชื่อแบบนี้มีความคิดแบบนี้เชื่อในความดีแบบนี้การที่เราจะเห็นใจคนรอบๆตัวเราคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแต่ต้องการความช่วยเหลือสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็เป็นเพียงแค่ว่าคลาร์กนั้นในหนังเรื่องนี้จากการกระทำและเหตุผลที่เขาทำไปการที่เขาพยายามจะฟังก่อนที่จะสู้การที่เขาไว้ชีวิตแทนที่จะลงโทษการที่เขาพยายามในเวลาที่ง่ายกว่าในการที่จะยอมแพ้เราอาจจะไม่เห็นว่าเขานั้นเติบโตขึ้นมายังไงทำไมเขาถึงรักมนุษย์ได้ขนาดนี้แต่เรารู้ว่าเขานั้นห่วงใยมนุษย์เรารู้ว่าเขารักเขาเห็นถึงความสวยงามเห็นถึงความห่วงใยของมนุษย์เพราะเขาก็คือมนุษย์เหมือนกับพวกเราและนั่นก็คือสิ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามจะสื่อพยายามจะโชว์ให้เห็นถึงความสวยงามในการเห็นใจและก็ห่วงใยคนรอบๆตัวเราโชว์ถึงการเข้าใจคนแปลกหน้าที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนไม่ใช่เพราะว่าสีผิวเชื้อชาติหรือว่าที่มาแต่เพราะว่าคนแปลกหน้ารอบๆตัวเรานั้นต่างก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา You trust everyone and think everyone you've ever met is like beautiful. Maybe that's the real punk rock. ความรักก็คือคำตอบหรือว่าจุดศูนย์กลางของหนังเรื่องนี้ทุกตัวละครนั้นต่างก็พยายามจะค้นหาความรักไม่ว่ามันจะเป็นการถ่ายเซลฟี่การทำดีหรือแค่พยายามจะทำให้ทุกคนนั้นเห็นตัวเราไม่ว่าจะเป็นใครในหนังเรื่องนี้ก็ต่างต้องการความรักแม้แต่ซูเปอร์แมนแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวเรื่องนี้มีความพิเศษก็เป็นเพราะว่าคลาร์กไม่ได้พยายามจะหาความรักจากคนอื่นแต่เขานั้นแบกความรู้สึกอบอุ่นนั้นเอาไว้ในตัวอยู่แล้วจากข้อความที่พ่อแม่ซึ่งให้กำเนิดเขาทิ้งเอาไว้จากข้อความที่บอกว่าพวกเขานั้นรักคลาร์กมากกว่าดินแดนบ้านและทุกอย่างบนจักรวาลใบนี้แต่การเดินทางที่แท้จริงของซูเปอร์แมนในหนังเรื่องนี้นั้นก็คือความเข้าใจของซูเปอร์แมนหรือว่าคลาร์กและการตีความของเขาต่อข้อความที่ได้จากพ่อแม่ซึ่งให้กำเนิดเขาแต่เหตุผลที่คลาร์กตีความและเชื่อว่าข้อความที่ไม่สมบูรณ์แบบนั้นมีความหมายในแบบที่เขาตีความออกมามันไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเขาจากดาวคลิปตันแต่มันมาจากโลกใบนี้มันมาจากครอบครัวเคนมนุษย์2คนที่รับเลี้ยงเขามาดูแลใน Smallville คนที่โชว์ให้เขาเห็นว่าความรักนั้นคืออะไรพวกเขาเลี้ยงดูคลาร์กด้วยความห่วงใยอดทนและก็เสียสละแต่พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ให้ความรักต่อคลาร์กแต่โชว์ให้คลาร์กเห็นด้วยถึงวิธีในการรักคนอื่นเห็นใจคนอื่นแล้วก็เข้าใจคนที่ต้องการความช่วยเหลือและนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ซูเปอร์แมนนั้นแตกต่างจากตัวละครคนอื่นในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเล็กซ์หรือแม้แต่ฮีโร่อีกมากมายในหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่เพราะว่าพลังที่เขาได้มาตั้งแต่เกิดแต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างก็คือคุณค่าที่เขาได้เรียนรู้มาจากมนุษย์2คนที่รับเลี้ยงเขาเอาไว้ใน Smallville ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีความขัดแย้งกันด้านทางความคิดจากหลากหลายตัวละครรวมถึงกลุ่มคนและตอนเริ่มเราก็จะเห็นทางออกอยู่ 2-3 ทางออกไม่ว่าจะเป็นการสร้างศึกสงครามหรือแม้แต่โยนคนที่มีความคิดไม่ตรงกันเข้าไปอยู่ใน Pocket Universe หรือว่าเอาไปคุมขังเก็บเอาไว้ในที่ที่ไม่มีใครจะไปเจออีกหรือแม้แต่บางครั้งเมื่อมีคน2คนไม่สามารถเห็นตรงกันได้อย่างในตอนคลาร์กกับลูอิสที่ทางลูอิสสัมภาษณ์ซูเปอร์แมนคลาร์กในการหาทางออกแทนที่จะคุยกันก็ทำการหนีจากคนที่ตั้งคำถามถึงแนวทางการคิดของตัวเขาสิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามจะเล่นด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับไอเดียในการเข้าใจมนุษย์อีกคนหนึ่งก็คือการพยายามเข้าใจพยายามจะแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดปัญหาขึ้นพยายามจะหาทางออกในเวลาที่มีความขัดแย้งแทนที่จะสร้างศึกสงครามหรือว่าเอาคนไปขังอยู่ในจุดที่จะไม่สามารถเห็นแสงสว่างได้อีกเราควรจะพยายามหาทางออกที่ดีต่อทั้ง2ฝ่ายด้วยหนังเรื่องนี้ก็ใช้ความคิดนี้ต่อศึกสงครามที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้
สายสัมพันธ์ระหว่างลูอิสกับคลาร์กที่พอตอนแรกไม่เข้าใจกันแล้วเกิดปัญหาทั้งสองก็ต่างพยายามจะหนีไม่ว่าจะเป็นคลาร์กที่พยายามจะหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ของลูอิสหรือแม้แต่ลูอิสเองที่บอกในภายหลังว่าตัวเธอนั้นก็คิดถึงการบอกเลิกกับคลาร์กความรักคือสิ่งที่เป็นมนุษย์มากที่สุดและเพราะอย่างนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งเหยิงมากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามจะบอกเราก็คือว่าทุกๆครั้งที่มันเกิดปัญหาขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสายสัมพันธ์หรือว่าความเข้าใจกันทุกคนนั้นต่างก็มีทางเลือกในการที่จะพยายามเดินหน้าต่อพยายามเข้าใจกันแล้วก็ทำให้ดีที่สุดกับสถานการณ์และสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้โดยนี่ก็คือเรื่องราวของซูเปอร์แมนในการที่เขาจะได้เรียนรู้ว่าเหตุผลที่เขาทำสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นมันคืออะไรไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการที่จะมีคนมายกย่องหรือว่ามีคนมาขอบคุณเขาแต่เพราะว่าเขารู้ถึงความสวยงามของความรักและมนุษย์เรานั้นยุ่งเหยิงแล้วก็เละเทะมีความซับซ้อนมีข้อบกพร่องและข้อเสียมากมายแต่นั้นไม่ได้ทำให้เราไม่คู่ควรและความจริงมันทำให้เราสมควรแก่การสู้เพื่อปกป้องขึ้นไปอีกเราเห็นเรื่องราวเรื่องนี้จากทั้งคลาร์กและลูอิสจิมมี่และอีฟหรือแม้แต่ Justice Gang ก็ตามความสัมพันธ์เหล่านี้มันทั้งวุ่นวายแล้วก็ไม่เพอร์เฟกต์แต่เมื่อคนเหล่านี้นั้นตัดสินใจในการที่จะช่วยเหลือกันพยายามเข้าใจกันแล้วเมื่อคนเหล่านี้นั้นเลือกที่จะไม่ยอมแพ้มันก็อาจจะกลายเป็นอะไรบางอย่างที่สวยงามได้ไม่ใช่เพราะว่าเรานั้นไม่สมบูรณ์แบบไม่มีความผิดพลาดเลยแต่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จริงใจและความรักของซูเปอร์แมนที่โชว์ในหนังเรื่องนี้นั้นมันเป็นข้อความที่ต้องการความเข้าใจไม่ใช่สงครามต้องการการรับฟังไม่ใช่ความรุนแรงและก็ต้องการความรักไม่ใช่ความเกลียด Your choices, Clark. Your actions. That's what makes you who you are.และสุดท้ายเราก็มาถึงตัวละครอย่าง Lex Luthor ซึ่ง Lex ก็เป็นตัวละครที่หมกมุ่นกับความรักและก็การโดนยอมรับจากคนอื่นเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่วายร้ายแต่เป็นเหมือนกับกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นถึงข้อเสียทุกอย่างในตัวมนุษย์อย่างพวกเราทุกการกระทำของ Lex นั้นมันโดนขับเคลื่อนด้วยความอิจฉาและก็ความต้องการที่จะทำให้คนอื่นนั้นชื่นชมในตัวเขานั้นอยากจะมองตัวเองเหมือนกับเป็นพระเจ้าเขาไม่ได้เกลียดไอเดียที่บนโลกนั้นมีคนคนหนึ่งที่มีพลังอยู่เหนือคนอื่นแต่เขาเกลียดที่คนคนนั้นมันไม่ใช่เขาเกลียดการที่ซูเปอร์แมนนั้นโชว์ให้เขาเห็นถึงทุกๆอย่างที่เขาไม่ใช่ Lex นั้นอยากจะให้ทุกคนรักเขายกย่องเขาแต่เส้นทางที่เขาเลือกในการทำให้คนอื่นนั้นยกย่องเขากลับกลายเป็นความเกลียดการบงการการควบคุมแล้วเขาก็เอาทุกคนที่ไม่เห็นตรงกับเขาเข้าไปขังกลับกันซูเปอร์แมนนั้นเลือกเส้นทางที่ตรงข้ามกับ Lex เขาพยายามจะปรับความเข้าใจพยายามจะแก้ไขปัญหาที่มีกับลูอิสเขาปราณีคนที่พยายามจะฆ่าเขาเห็นใจแทนที่จะลงโทษทั้ง Lex และคลาร์กต่างก็เป็นมนุษย์แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันก็คือวิธีที่ทั้งสองคนนั้นตอบสนองต่อความรัก Lex นั้นต้องการมันแต่คลาร์กกลับให้มันโดยหนังเรื่องนี้ก็พยายามจะโชว์ให้เราเห็นถึงความสวยงามของมนุษย์และก็รวมถึงความทุเรศและก็น่ารังเกียจของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่แบ่งแยกตัวละครทั้งสองฝั่งนี้ไม่ใช่ต้นกำเนิดหรือว่าที่ตัวละครเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นมามันไม่ใช่เชื้อชาติหรือว่าอดีตของตัวละครเหล่านี้แต่มันคือทางเลือกที่ตัวละครเหล่านี้นั้นเลือกเส้นทางที่ตัวละครเหล่านี้นั้นเดินเราเห็นจากทั้งตัวละครอย่างจิมมี่แล้วก็คนปกติทั่วไปว่าตัวละครเหล่านี้ก็มีข้อเสียของตัวเองเหมือนกันมนุษย์อย่างพวกเรานั้นไม่เพอร์เฟกต์แต่สิ่งที่จะแบ่งแยกเราได้จากตัว Lex Luthor ตัวละครที่เป็นกระจกโชว์ให้เราเห็นถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่มนุษย์สามารถจะทำได้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเลือกเดินในเส้นทางไหนเลือกจะทำอะไรกับออปชันที่เรามีอยู่อย่างที่เจมส์การพูดว่าหนังเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับ immigrants แล้วก็ basic kindness หรือว่าความเห็นใจคนอื่นแล้วก็ความดีทั่วไปทั้งธีมแล้วก็ไอเดียรวมถึงเมสเซจนั้นมันเป็นอะไรที่เบสิกมากๆแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่สำคัญเพราะว่ากับโลกปัจจุบันของเราผมก็มองว่าหนังเรื่องนี้นั้นสำคัญมากๆกับสิ่งที่มันพยายามจะพูดถึงแล้วก็ไอเดียที่มันใส่เข้ามาในหนังเรื่องนี้รวมถึง Impact ที่มันสามารถมีได้ต่อคนรอบโลกแล้วก็ในโซเชียลมีเดียมันก็โชว์ให้เราเห็นว่าซูเปอร์แมนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครจากคอมิกส์แต่เป็นตัวแทนของความหวังเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ตัวซูเปอร์แมนนั้นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งไม่ใช่เพราะว่าเขาสามารถบินได้แต่เพราะว่าเขาคือตัวแทนของข้อดีทุกอย่างในตัวมนุษย์อย่างพวกเราและหลายๆครั้งในหนังเรื่องนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องอดีตของคลาร์กถึงการที่ต้นกำเนิดและที่มาของเขานั้นไม่ได้กำหนดตัวตนว่าคลาร์กนั้นคือใครแต่สิ่งที่ทำให้ซูเปอร์แมนนั้นกลายเป็นคลาร์กเคนได้ก็คือความเชื่อและก็สิ่งที่เขาโดนสั่งสอนมาในฐานะมนุษย์เขารู้สึก
รักสร้างความผิดพลาดโชว์ความโกรธแล้วก็แสดงให้เห็นถึงอารมณ์อีกมากมายในหนังเรื่องนี้มันช่วยให้เราเห็นว่าในทุกๆรูปแบบนั้นตัวคลาร์กก็คือมนุษย์คนหนึ่งและพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาไม่ใช่คนที่ส่งเขามาบนโลกใบนี้แต่เป็นคนที่เลี้ยงดูเขามาคนที่ดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นตอนที่อ่อนแอหรือว่าเจ็บป่วยสอนให้เขาเข้าใจถึงความเข้าใจและก็ความเห็นใจอย่างครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งจาก Smallville